ยอมยอมให้เธอคนเดียวคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันอยู่ที่เธอส่งใจเธอก่อนนอนสิ่งที่มันบอกเลยฉันจะบอกยอมเพราะฉันเราก็รักเธอละลายให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ละลายยอมให้เธอยอมฉันแค่เธอละลายให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ละลายยอมให้เธอยอมฉันแค่เธอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Dot Space นะครับ กับเอพิโซด Love You Teacher Series EP 1 นะครับ ตบมือสิตบมืออยู่ไหน โอเค ทุกคนแต่มันดึกมากแล้วแหละ ผมก็เลยจะแวะมาแป๊บเดียวสำหรับสเปซครั้งนี้เนาะเพราะว่าผมเนี่ยก็เพิ่งถึงห้องเลย ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย แต่เคยสัญญาไว้ว่าจะมาสเปซก็เลย แวะมานะครับ เป็นยังไงครับทุกคนรักครูเท่าโลกเลย EP 1ชอบไหมเป็นยังไงบ้างขอฟังประสบการณ์ของทุกคนในการดูรักครูเท่าโลกเลย EP 1นะครับ อยากลาออกมาติ่งพี่โดมฮือรักพี่โดมแปลว่าอะไรอ่ะเป็นรักทำไมก่อนรักพี่ทำไมก่อนจะดดเก่งมากชมตัวเองเยอะๆได้เลยใจเย็นๆนะครับมันเพิ่ง EP 1เองทุกคน นะครับเออคราวนี้มาพูดถึงเอพิโซด1แล้วกันเออก็น่าพอทุกคนดูแล้วก็จะพอเก็ตไอเดียละมั้งไม่รู้ว่าเก็ตไอเดียหรือเปล่าแต่มันเหมือนอย่างที่โดมเคยบอกทุกครั้งเลยครับว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องราวความรักที่มันไม่ใช่การที่คนเรามารู้จักกันแล้วตกหลุมรักกันอะไรเงี้ยหรือมันก็เหมือนอย่างที่ไอ้เพิร์ดบอกแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้มันคือเหมือนแบบมันเริ่มต้นตอนที่มันจบบริบูรณ์ของซีรีส์เรื่องอื่นอะไรเงี้ยมันคือเรื่องของการประคองความรักเนาะซึ่งไอเดียเนี่ยแหละคือผมอะจะทำให้มันขาดเลยตั้งแต่ EP 1แหละว่าแบบว่าเอ้ยซีรีส์เรากำลังจะพูดประเด็นนี้นะอะไรเงี้ยครับเออ ซึ่งไม่รู้ว่าสำเร็จไหมหมายถึงว่าทุกคนรู้สึกไหมว่ามันจะเป็นซีรีส์ทางนั้นอะไรเงี้ยแต่ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะก็คือมันถือว่าเป็นรสชาติเรื่องราวความรักแบบใหม่ๆแล้วกันซึ่งส่วนตัวผมอะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสักเซสไหมเอาพูดตรงๆเพราะว่ามันเป็นไอเดียใหม่ๆแหละแล้วก็มันก็ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่บนสิ่งที่ทดลองเหมือนกันว่าตลาดจะซื้อสิ่งนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมแค่ค่อนข้างเชื่อเฉยๆแหละส่วนตัวคือผมเชื่อว่าเอ้ยสตอรี่ที่ดีมันยังไงมันก็เป็นสตอรี่ที่ดีอะไรเงี้ยแล้วผมเริ่มโปรเจกต์นี้มาผมก็เอออยากเล่าสตอรี่นี้อะไรเงี้ย เออก็หวังว่ามันจะเวิร์กกับทั้งตัวคนดูด้วยคือไม่ใช่ผู้กำกับคิดออเองไปเองอะไรเงี้ยเออครับผมอ่าแล้วเป็นไงครับทุกคนดูตอนแรกไปเออ ขออ่านชอบมากสุดปังเลยพี่โดมเล่าเรื่องดำเนินเรื่องดีมากเราเป็นคนที่เวลาตั้งใจดูอะไรแล้วอินมากคือร้องไห้หนักมากเลยเพอร์เซนต้าแสดงดีมากโอเคขอบคุณครับเออชอบความปุ๊กปิ๊กกระจุกกระจิกของฉากมีอะไรให้กลับไปตามหาเพิ่มด้วยหามันเลยนะคือถ้าพอดเฟรม by เฟรมนี่คือจะเห็นเยอะว่าซ่อนอะไรเยอะอยู่เหมือนกันดูรอบแรกอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ย นะครับแหมพูดถึงฉาก
ประทับใจ รู้ไหมทุกคน เอพิโซดแรกซีนไหนที่ผมชอบสุดรู้ไหมสำหรับผมเลยนะ ผมชอบซีน อันนี้ส่วนตัวมากคือผมชอบซีนที่พบเมฆโทรคุยกับคุณแม่ของโซล่าแล้วพบเมฆก็โดนถามว่า เออ แม่ไม่ได้หมายถึงโซล่าแม่หมายถึงพบเมฆอะเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย เออ ผมชอบตั้งแต่ตอนเขียนบทแล้วนะ คือรู้สึกว่าเป็นซีนที่มินิมอลแต่เฮ้ยเราเข้าใจพบเมฆเลยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคืออะไร สถานการณ์ตอนนี้คือ เฮ้ยพบเมฆชายที่ขับเคลื่อนด้วยความรักอย่างเดียว ไม่ได้อยากเป็นครูด้วยตามแฟนมาเพราะว่าอยากอยู่ใกล้แฟนไงแล้วตอนนี้แฟนคือเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นปริศนาคือกลับไปเป็น7 ขวบแล้วก็ไม่ส่วนตัวพบเมฆเองคือก็ต้องดีลกับปัญหานี้แล้วยังไม่อยากให้คนอื่นคือธรรมชาติพบเมฆดูเป็นคนแบบเก็บแบกไว้คนเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วมันเลยถึงขั้นแบบเฮ้ยระเบิดใส่น้องซันไปตอนที่เขียนกำแพงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็กลับมาได้ใช่ไหมเออแต่คือเฮ้ยหมายถึงว่าพบเมฆมันน่าสงสารตอนที่เอ้ยตอนนี้คือแบบสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพบเมฆอย่างเดียวคือแบบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไม่รู้ว่าทุกคนเก็ตความรู้สึกของพบเมฆนี้ไหมอะไรเงี้ยคือโดมาชอบแล้วรู้สึกว่าพบเมฆมันทำตัวแข็งแกร่งมาตลอดอะไรเงี้ยเออแล้วพอมันเลยเจอคำถามแค่ว่าแล้วพบเมฆอะเป็นไงบ้างโดมเลยรู้สึกว่าโอ้มันต้องรู้สึกอะมันเหนื่อยมาทั้งวันมันเป็นห่วงขึ้นลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาเจอคำถามเบาๆคำถามเดียวอะไรเงี้ยแล้วสำหรับโดมคือแบบโอ้โดมชอบตั้งแต่บทแหละแล้วพอเพิร์ทเล่นก็คือแบบอุ้ยรอดเทคเดียวเอาอยู่ชอบมากไปไปต่อเพราะว่าเรายังมีถ่ายอีกหลายอย่าง แต่มึงเล่นแค่นี้กูชอบแล้วถูกต้องผ่านไปเลยเป็นซีนที่ผมชอบมากสำหรับเอพิโซด1จริงๆอะชอบหลายซีนแต่เอาเป็นซีนที่ผมรู้สึกว่าผมรับใจสุดจะละกันที่ผมชอบเป็นพิเศษผมชอบซีนนี้ทุกคนชอบซีนไหนบ้างนะครับ ส่งเข้ามาได้เออเดี๋ยวผมจะตอบคำถามดีกว่าสัก2-3คำถามแล้วผมจะไปแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้สเปซครั้งแรกอาจจะสั้นนิดนึงเนาะทุกคนมันดึกแล้วอ่ะผมเกรงใจทุกคนนะครับโอเคครูจี้ตีลังกาออกห้องอิมพอไว้ไหมชอบมากไม่ได้อิมพอไว้จริงๆแล้วไม่ได้อิมพอไว้แล้วจริงๆมันเกิดจากการปรับบทด้วยแหละคืออย่างนี้ตอนแรกอ่ะคือเวลาเหมือนเราตอนแรกเราอินโทรดิวจี้ตอนเด็กอย่างเงี้ยคือเราในบทเดิมอ่ะมันอินโทรดิวว่าโอ้ยจี้อ่ะขี่จักรยานยกล้อเข้ามาอวดไอ้ภพเมฆเลยตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยคือเราต้องการทำให้คนดูมันรู้สึกว่ามึงเป็นใครเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเราหานักแสดงที่ไม่มีเรายังหาคือตอนเมื่อช่วงถ่ายทำคือเราหานักแสดงที่เอ้ยมีทาเลนต์เนี่ยไม่เจออะไรเงี้ยคือต้องหน้าเหมือนจี้ต้องหน้าเหมือนเคแล้วยกล้อได้ขับจักรยานยกล้อได้คือแบบทุกคนมันหาไม่เจอเราก็เลยแก้โจทย์ว่าอืมทำยังไงให้ยังหน้าหมั่นไส้ดูแล้วอีหยังวะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยตีลังกาไหมหาคนที่หน้าเหมือนเคเป็นเด็กแต่ตีลังกาได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็ยังทำให้ภพเมฆดูหมั่นไส้ได้อยู่เหมือนกันนะคือแบบมึงจะตีลังกามาทำไมอะไรเงี้ยซึ่งพอเราได้น้องที่ตีลังกาแล้วปรากฏว่าซีนที่ถ่ายเคเราก็แบบว่าเฮ้ยเคกูว่า
พาร์ทอดีตแฟลชแบ็กมันตีลังกาเข้าออกซีนมึงตีลังกาได้ไหมเคบอกตีทำไมกูแบบเฮ้ยมึงเชื่อกูตลก ตีลังกาออกซีนไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเคก็ตีลังกาได้พอดีแล้วก็ตีก็เลยรู้สึกว่าเป็นซีนที่ตลกดีอะไรเงี้ยก็ไม่ถึงกับอิมพอไว้หรอกจริงๆก็คิดมาแล้วว่าเอ้ยตอนเด็กตีเข้าหรือตอนผู้ใหญ่มันตีออกมันน่าจะแบบเพ้อเจ้อดีมันก็คือ setting the tone แหละว่าโอเคซีรีส์เรื่องนี้มันเบอร์นี้เลยนะทุกคน ทุกคนอย่าไปคิดเยอะอะไรเงี้ยเพราะตัวละครสามารถทำอะไรแบบนี้ได้อะไรเงี้ยครับผมอ่ะอืมฮึโอเคเวลาจะเล่นซีนอารมณ์บิวนักแสดงยังไงคะทางนี้อินมากบิวยังไงเหรอโอเคเรื่องที่ต้องสารภาพทุกคนเลยคือทุกคนคือผมอะเป็นผู้กำกับที่บิวบิวซีนดราม่าไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งในที่นี้หมายถึงว่าผมโดยธรรมชาติผมแล้วนะผมไม่ชอบเห็นคนร้องไห้หมายถึงว่าผมมันเป็นคนจัดการกับคนที่ร้องไห้อยู่ไม่ถูกแล้วผมมาเป็นปัญหามากกับประเด็นนี้ตั้งแต่ตอนทำบ้านหลอนออนเซลคือผมไม่ชอบไปทำให้นักแสดงร้องไห้หรือไปบิ้วให้นักแสดงร้องไห้อะไรเงี้ยเออแต่หมายถึงว่าก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่ผู้กำกับเหมือนกันที่ถ้าทำได้ก็ดีอะไรเงี้ยซึ่งรักครูเท่าโลกเลยเป็นโปรเจกต์ที่แบบเราเราไม่เราไม่เราไม่มี acting coach ในกองหมายถึงว่าโดมก็คือโดมเป็นไดเรคเตอร์ที่โดมมีเบสิ c acting ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยโดมก็เลยพอรู้ว่าจะจัดการยังไงอะไรเงี้ยถามว่าเวลาเล่นซีนอารมณ์บิวนักแสดงยังไงคือโชคดีตรงที่ทั้งเพิร์ททั้งต้าอะไรเงี้ยเวลาเล่นซีนอารมณ์อะคือเหมือนแบบของถนัดเขาเลยล่ะของถนัดของสองคนนี้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยได้ห่วงมากวิธีการไปบิวของเราคือเราแค่ไปแสดงเราแค่ไปอธิบาย attitude มั้งว่าเราอะต้องการอะไรอย่างเช่นเฮ้ยเพิร์ทตรงเนี้ยจังหวะนี้มันโมโหขนาดนี้เพราะว่านี่ไงมันเหนื่อยมาทั้งวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเลยตะคอกใส่น้องเขาแบบนั้นไปแต่พอตะคอกเสร็จปุ๊บอะพอฟังซันพูดมาว่าร้องไห้อยากกลับบ้านอยากเจอแม่เฮ้ยตรงจังหวะเนี่ยเพิร์ทต้องรู้สึกอะไรหมายถึงว่าพุบไม่ต้องรู้สึกอะไรพุบไม่ต้องรู้สึกผิดนะเพราะว่าเอ้ยเหมือนมันแบบอารมณ์ชั่ววูบที่เผลอตะคอกใส่เด็กคนหนึ่งไปจนร้องไห้อะไรเงี้ยมันต้องรู้สึกผิดขึ้นมาเลยแล้วจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงต่ออะไรเงี้ยเวลาโดมไปบิวซีนอารมณ์ส่วนมากโดมก็คือแค่ไปบอกว่าเฮ้ย direction ของซีนคืออะไรหนึ่งสองคือ attitude ของตัวละครที่มีต่อกับสิ่งหนึ่งคืออะไรอย่างเช่นซีนพบเมฆจะคว้าแขนน้องซันมาแล้วว่าเรื่องกำแพงเนี้ยเราก็ไปบอกว่ามึงมันเหนื่อยมาทั้งวันมันเหนื่อยมาทั้งนี่มันนู่นนี่นั่นแล้วตอนนี้สร้างปัญหาอีกนู่นนี่นั่นมันก็เลยตะคอกไปด้วยความโกรธอย่างนี้อะไรเงี้ยเออ คือโดมอธิบายเป็นเหตุเป็นผลเอาสำหรับโดมอะนะเอออธิบายว่าตัวละครรู้สึกอย่างนี้เพราะอะไรหรืออีเวนว่าเฮ้ยตัวละครมันอยากให้อีกคนนึงอ่ะรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยอย่างภพเมฆที่ไปบอกซันรอบแรกอย่างเงี้ยที่ไปตะคอกใช่ไหมก็คือแบบเฮ้ยตั้งใจให้รู้เลยว่าซันมันต้องรู้สึกผิดนะแต่ปรากฏว่าซีนมันกลับทำงานอีกแบบ คือปรากฏว่าซันร้องไห้ใส่อะไรเงี้ยพบเมฆก็เลยงงไปดิหมายถึงก็อึ้งไปดิทำแฟนที่ตอนนี้เป็นใครเราก็ไม่รู้ด้วยร้องไห้อะไรเงี้ยเออผมมาทำอย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงแต่ส่วนมากคือผมบอก attitude ของซีนให้นักแสดงนะครับโอเคอีกสักหนึ่งคำถามแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับเที่ยงคืนครึ่งแล้วเออ
เป็นแค่ EP แรกก็รู้ แค่รีเพลย์แล้วก็รู้ว่าเป็นหนังฟีลกู๊ดที่สังคมจะได้อะไรจากมันเยอะจริงๆนะโดยเฉพาะการอยู่ร่วมกับคนที่สูญเสียความทรงจำไปคือ impact กับใจนี่เลยแหละมันยากจริงเหมือนที่พบเมฆเยียวยาจิตใจโอเคขอบคุณมากครับซีนโปรดมีหลายซีนมากค่ะแต่ว่าประทับใจฉากนี้มากที่มีกระจกสะท้อนตัวน้องซันเป็นสองร่างอุ๊ยคิดว่าทีมน่าจะตั้งใจอยู่แล้วแต่อยากชมมากๆถูกต้องตั้งใจสิ ตั้งใจหมายถึงว่าอันนี้เป็นฝีมือของพี่ปอนช่างภาพด้วยแหละคือเขาคิดไอเดียมาว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าทุกคนไปสังเกตอ่ะคือตั้งแต่โรงพยาบาลแล้วทุกคนเฟรมมาสเตอร์อะจะเห็นว่ามีจะมีต้าสองภาพอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าช่างภาพเขาคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเชิงไอเดียสัญญาได้นะว่าแบบเฮ้ยตอนนี้มันเกิดการสปลิตของโซล่ากับซันแล้วนะเรื่องมันกำลังจะมาแล้วนะเริ่มจะมี2 คนแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ลามไปถึงกลับมาคอนโดครั้งแรกแล้วเห็นเฟรมมาสเตอร์ก็เห็นโซล่ากับซันอะไรเงี้ยมีแบบมีซันต้ามีซันต้า2 คนในเฟรมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอันนี้เขาก็คิดมาเหมือนกันโอ้ดีใจที่คนจับได้นะครับโอเคเอ่ออีกสักคำถามหนึ่งแล้วผมไปแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามรักครูเท่าโลกเลยมาทั้งคืนนะครับเอ่อชอบซีนจ้องตามากพี่ขำจะตายสาววายเตรียมตัวรอฟินเลยดิจะจ้องตารอหวานๆเลยมาฉีกเฉยนึกว่าต้าจะถอดหัว เฮ้ยแกหมายถึงว่าคนเรามัน falling in love ได้หลายเวย์ไงเราอาจจะ falling in love เพราะว่าเขาเพี้ยนเขาตลกก็ได้ไงเออซึ่งคู่นี้มันอาจจะไปร่องนั้นเนอแต่จริงๆแล้วมันก็คือคนที่ทำให้เราสบายใจแล้วก็ยิ้มได้ในวันที่เรามีเรื่องกังวลใจแหละสำหรับโดมนะหมายถึงว่าคู่นี้มันสตาร์ทจากสิ่งนี้อะไรเงี้ยเออ ไม่จริงๆแล้วถ้าถามต้าอาจจะบอกว่าเพราะว่าชอบเพราะว่าเพิร์ทตลกก็ได้จริงไหมไม่รู้ นะครับโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับฟังมากครับวันนี้ผมมาสั้นๆเนาะโทษทีสัปดาห์นี้อาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าผมว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าดีกว่าครั้งหน้า EP 2เดี๋ยวผมจะมาเมาส์ยาวๆนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามรักครูเท่าโลกเลยนะครับ โอเคใครที่ดูสดอย่าลืมไปดูย้อนหลังเนาะเพราะว่าเวอร์ชั่นถ่ายทอดสดกับเวอร์ชั่นลงแพลตฟอร์มอะเหมือนจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันในที่นี้คือพอพูดตรงๆทุกคนลงช่องแล้วมันก็จะมีเรื่องเซ็นเซอร์มีเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นมันจะโดนตัดอะไรหลายอย่างออกไปเท่ากับว่าทุกคนไปดูอันคัตได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ฝากไว้แค่นี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่ติดตามรักครูเท่าโลกเลยนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ